เราก็ได้มาทำการส่งแม่เรานะครับจากกรุงเทพนะแล้วก็จะอ้อมไปขี่รถเล่นทางนู้นหน่อยนะเดี๋ยวจะไปแวะปั๊มปตทนะจะได้ไม่ได้เอาท่อดังมาขี่นี่น่าจะโอเคแถวนี้อากาศร้อนอุ่นๆยังเห็นได้ชัดเลยนะคือในเมืองเนี่ยอากาศไอเสียไฟอะไรร้อนๆมันเยอะโอเคแม่เราออกมาช้าแล้วว่าจะมาส่องพิมพ์นิยมพูดไปเล่นโอ้ยอากาศหนาวอาจจะมืดนิดนึงนะครับพอดีใช้กล้องตัวถูกนะปิดห้องเงียบไปก่อนก็แล้วกันนึกว่าจะชนนะนึกว่ามันจะวิ่งมาหารถนะคืออันตรายมากนะครับโอ้ยน่าจะเป็นสุนัขของบ้านนะน่าจะที่เขาเอามาปล่อยนานๆทีจะได้ออกเส้นนี้กลางคืนเลยเกือบจนหมาไอ้เหี้ยอันตราย
ติดไฟแดงเป็นเพื่อนน้องมันนะไม่ทันอุตส่าห์ชะลอติดไฟแดงเป็นเพื่อนบอกกันเมื่อกี้ขึ้นไปแต่แค่130เองก็ลองดูเพราะนั่นแหละทางนี้ทางหน้าไม่ทำแล้วขี่ปกติดีกว่าอันตรายอันนี้แค่ลองทำเล่นๆเฉยๆครับไม่แนะนำให้มาขับซิ่งบนถนนนะฮะโอเคแวะกินข้าวคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ อาจจะบิดแรงไปหน่อยในวันนี้ก็ไว้เจอกันที่หน้าครับผม